네, 찬양 감사합니다. ขอบคุณเพลงสรรเสริญค่ะ 어제 모두 잘 주무셨나요? เมื่อคืนทุกคนหลับสบายดีกันไหมคะ 잘 잤는지 못 잤는지 말씀 들을 때 보면 압니다. ก็รู้ได้ค่ะในตอนฟังพระวจนะว่าหลับสบายดีหรือเปล่าค่ะ 말씀 시간에 조시는 분들은 어젯밤에 잘 못 잔 거죠? คนที่ง่วงในขณะฟังพระวจนะก็คือคนที่ไม่ได้นอนใช่ไหมคะ 오늘 졸지 않고 말씀 잘 들었으면 좋겠습니다. วันนี้ก็ไม่อยากให้ง่วงแล้วก็ฟังตั้งใจฟังพระวจนะอย่างดีค่ะ 네, 우리 하나님께 기도드림으로 오늘 이번 세미나의 두 번째 말씀을 함께 나누도록 하겠습니다. เราก็จะมาอธิษฐานต่อพระเจ้าและร่วมฟังพระวจนะตอนที่2ด้วยกันค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานด้วยกันนะคะ 우리를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 오늘 하나님의 말씀 들을 수 있도록 저희를 한자리에 모아주신 것 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เราได้มารวมตัวกันเพื่อฟังพระวจนะของพระองค์ 각 사람의 마음을 아시는 하나님께서 이 시간 각 사람에게 필요한 말씀을 더하여 주시기를 기도합니다. ขออธิษฐานพระองค์ที่ทรงรู้จิตใจของพวกเราทุกคนและขอให้มอบพระวจนะที่สำคัญแก่แต่ละคน 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในเวลานี้ฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า 우리를 사랑하시는 하나님 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน 자, 함께 말씀 보겠습니다. เรามาดูพระวจนะด้วยกันนะคะ 창세기 1장 1절 말씀입니다. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่1ค่ะ 창세기 1장 1절 말씀입니다. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่1ค่ะ 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. ถ้าเจอแล้วเราอ่านด้วยกันนะคะ ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินค่ะ 태초에 맨 처음에 하나님께서 천지 우주 만물을 창조하셨습니다. ในปฐมกาลก็คือในตอนแรกสุดนะคะ พระเจ้าทรงสร้างโลกและทุกสิ่งทุกอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ 그리고 사람인 나를 만드셨죠. แล้วก็สร้างเราที่เป็นมนุษย์ขึ้นมาด้วยค่ะ 하나님이 이 아름다운 모든 것들을 만들어 주신 거예요. และพระเจ้านะคะก็ทรงสร้างสิ่งสวยงามเหล่านี้ให้กับเราค่ะ 이 아름다운 별들 ดาวที่สวยงามเหล่านี้นะคะ 그리고 아름다운 바다 แล้วก็ทะเลที่สวยงามค่ะ 자 그리고 또 아름다운 동물들을 하나님께서 만드신 겁니다. และสัตว์ที่น่ารักเหล่านี้นะคะ พระเจ้าก็เป็นผู้สร้างค่ะ 그것처럼 땅속을요 사진을 콜롬비아가 날아가면서 이 사막 밑을 사진을 찍었습니다. และในตอนที่กระสวยโคลัมเบียนี้บินผ่านนะคะก็ได้ถ่ายรูปใต้ดินนี้ไว้ค่ะ 사진 어떻게 찍어요? ถ่ายรูปด้วยอะไรคะ 자 따라합니다. พูดตามนะคะ 팍파라 팍팍 팍팍 이렇게 찍어요. พักพลักพักพากแบบนี้ค่ะ 자 이렇게 이 사막 속을 사진을 찍었더니요 그 사막 안에 있는 이 강의 흔적이 발견이 됐습니다. กระสวยนะคะก็ได้ถ่ายรูปลงไปในใต้ดินของทะเลทรายแล้วก็ได้พบแม่น้ำที่หายไปค่ะ 그리고 잃어버렸던 강 바로 비손과 기혼의 흔적이 발견이 된 거예요. แล้วก็ได้พบเจอร่องรอยของแม่น้ำที่หายไปก็คือกิโชนแล้วก็กิโฮนปิโซนแล้วก็กิโฮนค่ะ 그래서 성경 말씀대로 이 네 개의 강이 발견이 됐습니다. แล้วก็เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้านะคะ ที่ว่าได้ค้นพบ4แม่น้ำนี้แล้วค่ะ 콜롬비아호가 고대의 강을 발견했다. กระสวยอวกาศโคลัมเบียพบแม่น้ำเก่าแก่ 사우디 사막에 덮여 있는 강을 발견했습니다. ก็ได้ถูกพบที่ทะเลทรายซาอุดิอาระเบียค่ะ 레이더 사용하여 지하 5m 이 땅속을 투시해 보니까 그 안에 있는 강이 발견이 된 거예요. ใช้เรดาร์ส่องใต้ดินลึกถึง5เมตรจึงพบแม่น้ำที่หายไปค่ะ 자 여기 이라크입니다. ตรงนี้คืออิรักนะคะ 아웃버시아. อัลเปอร์เซียค่ะ 자 따라합니다. 아웃버시아. พูดตามนะคะอัลเปอร์เซีย 유프라티스 타이그리스가 이렇게 흐르죠.
ตรงนี้ก็เป็นยูเฟรติสแล้วก็ไทกริสไหลผ่านค่ะ 그리고 또 하나의 강이 땅 속에서 발견이 된 거예요. และก็พบอีกแม่น้ำที่อยู่ใต้ดินค่ะ 바로 6,000년 전의 강입니다. เป็นแม่น้ำที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 6,000 ปีก่อนค่ะ 붉은 사막으로 덮여 있는 이 땅 속을 사진을 찍으니까 그 안에 있는 이 강에 그 안에 있는 강줄기가 확인이 된 겁니다. ในดินแดงข้างล่างเหล่านี้นะคะ ก็พบเจอกับร่องรอยของแม่น้ำที่หายไปค่ะ 자, 따라합니다. ผู้ตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아계신다. พระเจ้าทรงมีอยู่จริง 그래서요, 이 성경이 사실인 것이 확인이 됐습니다. 그리고 성경대로 4개의 강이 있다는 것이 확인이 됐습니다. เราก็ได้ยืนยันแล้วนะคะว่าสิ่งก็ถูกต้องตามที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์แล้วเราก็ได้พบแม่น้ำ4 สายนั้นทั้งหมดค่ะ 여러분, 에덴 동산 실제로 있었습니까? 없었습니까? ทุกคนคะแล้วสวนเอเดนมีอยู่จริงหรือเปล่าคะ 에덴 동산은요, 실제로 있었습니다. เอเดนสวนเอเดนมีอยู่จริงค่ะ 어디에 있었어요? แล้วอยู่ที่ไหนนะคะ 이라크. อิรักค่ะ 바로 이라크에 있었습니다. ส่วนเอเดนอยู่ที่อิรักค่ะ 자, 그리고요, 그 이라크에 가면 기름이 많이 나죠? ก็ถ้าไปอิรักก็จะเจอน้ำมันเยอะใช่ไหมคะ 체메카? ใช่ไหมคะ 우리 여기 올 때 로또 타고 오셨죠? ตอนที่ทุกคนมาที่แห่งนี้ก็มาด้วยรถน้ำมันใช่ไหมคะ 그 로또 안에 기름 어디서 왔어요? แล้วรถตู้ที่ใส่น้ำมันอะค่ะ มาจากไหนคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 수안 에덴, ส่วนเอเดน 수안 에덴. ส่วนเอเดน 이 전 세계에서 석유가 많이 나는데요. 이 수안 에덴, 이 에덴에서 나는 것이 30%가 넘게 이 에덴 동산 그 옛자리에서 기름이 나고 있습니다. ในสถานที่ที่เคยเป็นสวนเอเดนนะคะ ได้ค้นพบน้ำมันแล้วก็มีน้ำมันอยู่มากกว่า 30% ค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นเรื่องจริง 하나님은 살아계신다. พระเจ้าทรงมีอยู่จริง 여기 땅 속에 강이 보이죠? เราก็ได้เห็นแม่น้ำที่อยู่ใต้ดินนี้ใช่ไหมคะ 바로 요게 그 อัน 강입니다. นี้ก็คือร่องรอยของแม่น้ำค่ะ 그리고 그 에덴 동산의 옛자리에서 이렇게 많은 석유가 나고 있습니다. และในสถานที่ที่เคยเป็นสวนเอเดนนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่น้ำมันเต็มไปหมดเลยค่ะ 그리고 과학자들이 조사해 봤더니요. 인류의 조상은 유전적으로 하나였다는 것이 확인이 됐습니다. และนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้ค้นพบว่าบรรพบุรุษของมนุษยชาติตามพันธุศาสตร์นะคะ เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 여자들의 엄마를 조사해 봤더니 세상에 있는 모든 여자들은 한 엄마로부터 태어났다는 것이 확인이 됐어요. แล้วก็ได้ยืนยันแล้วนะคะว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกผู้หญิงทุกคนบนโลกเนี่ยมาจากแม่คนเดียวกันค่ะ 그리고 남자들은 Y 염색체가 있죠? แล้วผู้ชายก็มีโครโมโซม Y ใช่ไหมคะ 그래서 남자들의 이 Y 염색체를 조사해 봤더니 세상에 있는 모든 남자들 그 남자들의 아버지가 한 명이었다는 것이 확인이 됐습니다. แล้วก็ได้ยืนยันอีกค่ะว่าในบรรดาผู้ชายทุกคนเนี่ยโครโมโซม Y ที่มีอยู่ก็มาจากผู้ชายคนเดียวกันคนนั้นค่ะ 보세요. ดูนะคะหลักฐานเล็กๆใน DNA นะคะเชื่อมผู้ชายทุกคนบนโลกกับผู้ชายคนที่เป็นบรรพบุรุษร่วมของมนุษยชาติ จึงพยายามหาอาดัมที่พิสูจน์ได้ตามธรรมพันธุศาสตร์ค่ะ มนุษย์ที่มอบ DNA ให้แก่มนุษย์ทุกคนบนโลก ชาวฮิตตูอิดของขั้วโลกเหนืออินเดียนแดงของอเมซอนนะคะหรือว่าชาวเล่ร่อนในทะเลทรายและนักธุรกิจในวอลล์สตรีทเป็นเชื้อสายเดียวกันจริงหรือเปล่าสเปนเซอร์เวลนะคะนักพันธุศาสตร์ภายใต้ National Geographic นะคะก็ได้วิจัยการตามหาอาดัมค่ะว่าโครโมโซม Y นี้นะคะมาจากโครโมโซมสุดท้ายนี้มาจากคนเปรียบเทียบกับโครโมโซม Y นี้นะคะมาจากคนนับพันทั่วโลกค่ะปรากฏว่าพบความจริงที่น่าทึ่งอย่างมากก็คือ
สิ่งที่มีอยู่บนโครโมโซม Y และมีอยู่ในผู้ชายทุกคนบนโลกค่ะ นี่คือสิ่งที่เราตามหา 전 세계에 있는 모든 남자들의 조상이 한 남자로부터 왔다는 것이 확인이 됐습니다. บรรพบุรุษของเราทุกคนนะคะ ก็มาจากผู้ชายคนคนเดียวค่ะ 이 남자의 이름이 뭐예요? แล้วผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรนะคะ 아담. อาดาม 따라합니다. พูดตามนะคะ 아담. อาดาม 여러분, 과학적으로도 이 성경은 사실입니다. 한 남자, 한 여자를 통해서 모든 인류가 태어난 겁니다. ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้ค้นพบเหมือนกันว่า เรามาจากผู้หญิงคนเดียวแล้วก็ผู้ชายคนเดียวค่ะ 여러분, 우리 라오스 조상이 누군지 혹시 아세요? ทุกคนคะบรรพบุรุษของคนลาวคือใครรู้ไหมคะ 우리 남솜의 조상 누군지 아십니까? แล้วน้ำสมบรรพบุรุษของคิดจากน้ำสมคือใครคะ 아이차이, 남솜에 사는 사람들 조상이 누군지 알아요? แล้วผู้คนที่อาศัยอยู่ที่น้ำสมอะค่ะบรรพบุรุษของน้ำสมคือใครคะ 누구예요? ใครคะ 누구예요? ใครคะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 아담! อาดาม 아담! อาดาม 콩가울리 조상은 누굽니까? แล้วบรรพบุรุษของคนเกาหลีคือใครคะ 죽덩카. ถูกต้องค่ะ 세상에 있는 모든 사람들의 조상은 같습니다. บรรพบุรุษของคนทั้งโลกก็คือคนคนเดียวกันค่ะ 우리는요, 형제, 그 자매지간인 거예요. เราก็เป็นพี่น้องกันค่ะ 여러분, 아무리 똑똑한 원숭이하고 사람이 결혼해도요, 자식이 생기지 않습니다. ก็ถ้าเราแต่งงานกับลิงที่ฉลาดตัวหนึ่งก็ไม่มีการเกิดออกมาใช่ไหมคะ 그런데 이 다른 나라 사람들, 사람끼리는 결혼하면은 자식이 태어나요. แต่ว่าถ้าเราแต่งกับคนชาติไหนก็ตามเราก็จะมีลูกมาค่ะ 이 콘타이 다르고 콩가울리 다르고 한 거 아닙니다. ไม่ใช่ว่าคนไทยหรือว่าคนเกาหลีแตกต่างกันนะคะ 우리는 조상이 같아요. เรามีบรรพบุรุษคนเดียวกันค่ะ 그래서 자식이 태어나는 겁니다. แล้วเราก็มีลูกด้วยกันค่ะ 여러분, 그런데 이 아담과 하와가 하나님이 먹지 말라고 한 선악과를 먹게 되었죠. ทุกคนคะก็อาดัมกับเอวานะคะ ก็ได้กินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วที่พระเจ้าทรงตรัสสั่งว่าไม่ให้กินใช่ไหมคะ 하나님이 뭐라고 말씀하셨어요? พระเจ้าทรงตรัสสั่งว่าอะไรคะ 이 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 마라 하셨습니다. พระเจ้าทรงตรัสสั่งว่าอย่ากินผลไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วนี้ค่ะ 근데 먹으면 안 되는데 먹었어요, 안 먹었어요? ห้ามพระทรงตรัสสั่งว่าห้ามกินแต่ว่าสองคนนี้ได้กินไปหรือเปล่าคะ 먹었어요. กินค่ะ 누가 먼저 먹었어요? แล้วใครเป็นคนที่กินก่อนคะ 에와가 먹었습니다. เอวาเป็นคนกินก่อนค่ะ 그리고 그것을 누구한테 줬어요? แล้วก็ส่งต่อให้ใครนะคะ 아담. 이 에와가 벌써 한 입 먹었죠? 여기. 한 입 먹었습니다. กัดไปหนึ่งปุบแล้วค่ะ 그리고 아담에게도 줬어요. แล้วก็ให้อาดัมค่ะ 하나님이 하지 말라고 한 것을 행한 것, 하나님의 말씀을 어긴 것이 죄입니다. การที่เราฝ่าฝืนพระวจนะของพระเจ้านั้นก็คือบาปค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 하나님의 말씀을 어긴 것이 죄입니다. การฝ่าฝืนพระวจนะของพระเจ้าคือบาป 하나님의 말씀을 어긴 것이 죄입니다. การฝ่าฝืนพระวจนะของพระเจ้าคือบาป 여러분, 바로 이 에덴 동산은요, 하나님과 함께 있어서 기쁨의 동산이었습니다. ส่วนเอเดนก็คือส่วนที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย ก็คือส่วนที่มีแต่ความยินดีใช่ไหมล่ะคะ 그런데 죄가 들어온 거예요. แต่ว่ามีบาปเข้ามาค่ะ 그리고 그 죄가 하나님과 사람을 나누었습니다. และบาปนี้นะคะได้แยกเรากับพระเจ้าออกจากกันค่ะ 죄가 하나님과 사람을 나누었습니다. บาปได้แยกเรากับพระเจ้าออกจากกันค่ะ 여러분, 하나님은 빛이십니다. ทุกคนคะพระเจ้าคือแสงสว่างค่ะ 하나님은 거룩하십니다. พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ค่ะ 하나님은 죄와 함께 있을 수가 없습니다. พระเจ้านะคะไม่สามารถอยู่ร่วมกับบาปได้ค่ะ 사람이 죄를 지어서 죄인이 되었기 때문에
죄인인 더러운 사람과 하나님은 함께 있을 수 없는 겁니다. มนุษย์ที่ทำบาปนะคะก็เป็นคนบาปเราก็ไม่สามารถอยู่กับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้ค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 하나님은 거룩하십니다. พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ 사람은 죄인입니다. มนุษย์คือคนบาป 죄는 하나님과 함께 있을 수 없습니다. บาปนั้นไม่สามารถอยู่ด้วยกันกับพระเจ้าได้ค่ะ 그래서요, 이 사람은 하나님과 나누어졌기 때문에 이 사람들은 그 신, 자기의 형상을 닮은 신을 찾기 시작했어요. และมนุษย์นะคะที่ได้ออกห่างกับพระเจ้านะคะ ก็ได้เริ่มสร้างพระเจ้าของตัวเองค่ะ 아이가 잠자다가 일어났더니 집에 엄마가 없어졌어요. เด็กนะคะ ตื่นมาแล้วมองไม่เห็นแม่ค่ะ 그럼 어떻게 해요? เราจะทำอย่างไรคะ เด็กจะเป็นยังไงคะ 렁하이, 렁하이 하죠? ร้องไห้ร้องไห้ใช่ไหมคะ 쿤메 유티나이. แม่จ๋าอยู่ไหนใช่ไหมคะ 이 엄마를 찾는 겁니다. แล้วก็ร้องหาแม่ค่ะ 모든 나라에 가면 그 신을 찾는 모습이 있습니다. แล้วทุกคนบนโลกก็ตามหาเทพของตัวเองค่ะ 그래서 각 나라마다 가보면 그 많은 신들을 찾던 모습들이 있죠. ในประเทศที่แข็งแกร่งก็ตามก็จะพบเจอกับเทพมากมายใช่ไหมคะ 여러분, 이 아이는 언제 웃을 수 있을까요? 엄마를 잊어버린 아이는 언제 웃을 수 있을까요? ถ้าเป็นลูกที่เสียแม่ไปจะยิ้มได้ตอนไหนคะ 하이 아이스팀, ให้ไอศติมแล้วจะยิ้มไหมคะ 젤리, ให้เยลลี่แล้วจะยิ้มไหมคะ 콩렌. ให้ของเล่นแล้วจะยิ้มไหมคะ 잠깐은 퍼짜이 할 수 있어요. ก็อาจจะพอใจสักแป๊บเดียวค่ะ 그런데 그 아이스크림 다 먹으면 또 렁하이, 엄마 어디 있어 하는 겁니다. แต่ว่าพอกินเสร็จนะคะ ก็จะนึกถึงแม่แล้วก็ร้องไห้อีกค่ะ 장난감 갖고 빽띠하고 놀다가 보면 또다시 렁하이 하는 겁니다. ถ้าได้ของเล่นมาก็เล่นแป๊บเดียวแล้วก็ร้องไห้ต่อยค่ะ 여러분, 우리는 행복하고 싶잖아요. เราก็อยากมีความสุขกันใช่ไหมคะทุกคน 여러분, 행복하고 싶어서 돈 많이 벌잖아요. เพราะว่าอยากมีความสุขมากๆ เราก็เลยหาเงินเยอะๆค่ะ 여러분, 돈 많으니까 행복해지던가요? ทุกคนคะการมีเงินเยอะๆหาเงินได้เยอะๆคือมีความสุขไหมคะ 돈 많이 벌어본 적이 없어서 잘 모르겠죠? ก็ไม่เคยไม่หาเงินได้เยอะๆก็เลยไม่ค่อยมีความสุขใช่ไหมคะ 여러분, 우리 어렸을 때보다 돈 많잖아요. ทุกคนคะเราก็มีเงินตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ 우리 어렸을 때는 100번만 있어도 좋겠다. ตอนเด็กเรามีเงินแค่100 บาทก็มีความสุขแล้วค่ะ 근데 지금 100바트보다 더 많잖아요. แต่ว่าตอนนี้เรามีมากกว่า100 บาทค่ะ 지금 1000바트 있잖아요. เรามี 1,000 บาท 행복합니까? มีความสุขไหมคะ 어렸을 때부터 행복하신가요? ตอนเด็กก็มีความสุขใช่ไหมคะ 아니, 어렸을 때보다 행복하신가요? 지금이? ตอนนี้เรามีความสุขมากกว่าตอนเด็กหรือเปล่าคะ 돈 더 많은데 안 행복해요? เรามีเงินมากกว่าตอนเด็ก ตอนนี้ก็ยังไม่มีความสุขหรอคะ 여러분, 우리는 행복해지려고 공부 열심히 했잖아요. ทุกคนคะถ้าเราอยากมีความสุขเราก็เลยตั้งใจเรียนมากๆเลยใช่ไหมคะ 여러분, 차 좋은 거 사면 행복해집니까? ถ้าเราซื้อรถเราก็มีความสุขใช่ไหมคะ 우리 차 처음 샀을 때는 좋았잖아요. ตอนเราซื้อรถแรกๆเราก็มีความสุขค่ะ 근데 한 달 지나고 1년 지나면 저이 합니다. ถ้าผ่านไปเดือนหนึ่งปีหนึ่งก็รู้สึกเฉยๆค่ะ 핸드폰, 아이폰 있으면 행복하겠다. ถ้ามี iPhone ก็มีความสุขจังเลยค่ะ 그런데 한 달 지나고 2달 지나면 저이 하잖아요. ผ่านไปเดือน2 เดือนก็รู้สึกเฉยๆค่ะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 사람은 언제 행복해질까요? แล้วถ้าอย่างนั้นมนุษย์เราจะมีความสุขได้ตอนไหนคะ 언제 행복할까요? เราจะมีความสุขได้ตอนไหนคะ 여러분, 에덴 동산을 생각하세요. ทุกคนลองคิดถึงสวนเอเดนดูนะคะ 하나님을 만날 때, ก็คือตอนที่เราได้พบกับพระเจ้าค่ะ 하나님을 만날 때, ในตอนที่เราพบกับพระเจ้าค่ะ 사람은 가장 행복한 거예요. ก็คือช่วงเวลาที่มนุษย์มีความสุขมากที่สุดค่ะ 우리 잠깐
10분간 쉬었다가요. 두 번째 시간 갖도록 하겠습니다. เราก็จะพักกัน10 นาทีแล้วเราจะมาฟังกันต่อนะคะ 10분간 쉬겠습니다. พัก10 นาทีค่ะ 하나 둘 하나 둘. 네, 잘 쉬셨나요? ทุกคนพักผ่อนกันอย่างเต็มที่แล้วหรือยังคะ 자, 시작하도록 하겠습니다. เราจะเริ่มกันแล้วนะคะ 제가 좋아하는 수식을 하나 보여드리겠습니다. อาจารย์จะแนะนำสูตรดีๆหนึ่งสูตรให้ค่ะ 자, 여기 뭐라고 써 있어요? ตรงนี้มีเขียนไว้ว่าอย่างไรคะ Good. good 좋아요. ดีค่ะ 집이 있습니다. มีบ้านค่ะ 좋아요. ก็ดีค่ะ 차가 있습니다. มีรถ 좋아요. ก็ดีค่ะ 돈이 있어요. มีเงิน 좋아요. ก็ดีค่ะ 좋겠죠? ดีใช่ไหมคะ 그런데 그 삶 속에 하나님이 없습니다. แต่ว่าชีวิตที่มีบ้านมีรถมีเงินนั้น ไม่มีพระเจ้าค่ะ 그럼 답이 뭐예요? แล้วคำตอบนั้นคืออะไรคะ 자, 여기 보세요. ดูตรงนี้นะคะ 자, 굿에서 good 굿에서 하나님을 빼면 갓을 빼면 ถ้า good ลบกับ god จะเป็นอะไรคะ 뭐가 남아요? จะเหลืออะไรคะ 순. ศูนย์ค่ะ 여러분, 집이 있고 차가 있고 돈이 있더라도 그 삶 속에 하나님이 없다면 그것은요 순인 거예요. 아무것도 아닙니다. ชีวิตที่มีบ้านมีรถมีเงิน แต่ว่าไม่มีพระเจ้านั้นนะคะ ก็คือศูนย์ไม่มีอะไรเลยค่ะ 여러분 돈을 더 가져보세요. 더 좋은 차를 가져보세요. ดู 잠깐 행복할 뿐입니다. ถ้าเราซื้อรถมาเราก็มีความสุขแค่แป๊บเดียวใช่ไหมคะ 그런데요 아무것도 없는 것 같아요. แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีอะไรเลยค่ะ 돈도 없어요. ไม่มีเงิน 집도 없어요. ไม่มีบ้าน 차도 없어요. แล้วก็ไม่มีรถด้วย 그런데 그 삶 속에 하나님이 있다면 และในชีวิตนั้นเรามีพระเจ้าค่ะ 그 삶은 어떤 삶입니까? แล้วชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตที่อย่างไรคะ good ค่ะ 자 따라합니다. พูดตามนะคะ good, good good, good 띠리. ดีดี 여러분 아무것도 없는 삶 같지만 그 삶 가운데 하나님을 만난 사람은요 가장 행복한 삶을 살아갈 수 있는 거예요. ทุกคนคะคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าในชีวิตนั้นเขาได้พบกับพระเจ้านะคะ ชีวิตของเขาก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุขและดีมากค่ะ 여러분 행복이라는 찬양 아십니까? ก็มีเพลงสรรเสริญที่ชื่อว่าความสุขใช่ไหมคะ 하나님의 자녀로 살아가는 것 이것이 행복이라오. บอกไว้ว่าร้องไว้ว่าชีวิตที่มีพระเจ้านั้นคือชีวิตที่ดีค่ะ 예, 하나님의 자녀로 살아갈 때 사람은 가장 행복할 수 있습니다. ชีวิตที่เราได้เป็นลูกของพระเจ้านะคะคือชีวิตที่ดีค่ะ 그런데 죄로 인해서 이 사람이 하나님과 나눠지게 되었죠. แต่ว่าผู้คนสองคนนี้ทำให้เรากลายเป็นคนบาปแล้วแยกกับพระเจ้าใช่ไหมคะ 이 하나님을 떠난 인생은요, 바로 힘들고 어려운 삶이 되는 거예요. ชีวิตที่เราแยกกับพระเจ้านะคะ ก็จะเป็นชีวิตที่ยากลำบากค่ะ 그래서요, 이 세상에 나쁜 것들이 가득가득 들어오기 시작했습니다. และโลกของเรานะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการที่มีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาค่ะ 이 세상에 저주가 들어오고, 이 세상에 병이 들어오고, 아픔이 들어왔습니다. แล้วก็มีแต่สิ่งไม่ดีแล้วก็มีโรคร้ายหรือว่าอะไรต่างๆเข้ามาค่ะ 추월라이, 이 나쁜 것들이요, 이 세상에 들어오기 시작한 거예요. เริ่มมีสิ่งร้ายๆเข้ามาในโลกใบนี้ค่ะ 하나님을 떠난 사람들은 그 삶 속에요, 이 죄만 짓는 겁니다. และคนที่ออกห่างจากพระเจ้าไปนะคะ ก็จะใช้ชีวิตมีแต่การทำบาปค่ะ 죄가 많지요? มีบาปเยอะใช่ไหมคะ 죄가 어떻게 많아요? แล้วทำยังไงบาปมันถึงเยอะขนาดนี้คะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 빠빠라빠빠빠빠빠. บาปไปแล้วปั๊บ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  빠빠라빠빠빠빠빠. บาปไปแล้วปั๊บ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  하는 짓이 온통 죄뿐이에요. มีแต่คนทำบาปไปหมดเลยค่ะ
성경에 이렇게 기록이 되어 있습니다. และในพระคัมภีร์นะคะก็ได้กล่าวไว้แบบนี้ค่ะว่า 창세기 6장 5절입니다. ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 5 ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ พระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา 여러분 세상의 죄가 관영했습니다. 죄가 꽉 찼습니다. โลกเต็มไปด้วยบาปค่ะ 죄가 꽉 찼어요. เต็มไปด้วยบาปค่ะ 여러분 이 컵에 물이 가득 찼습니다. ในแก้วนี้นะคะมีน้ำอยู่เต็มค่ะ 물 한 방울만 더 똑 떨어뜨리면 넘칠 것처럼 물이 가득 찼어요. ก็ถ้ามีน้ำหยดลงมาตึงหนึ่งนะคะ ในแก้วน้ำก็จะผะออกมาจากแก้วใช่ไหมคะ 세상에 죄가 가득 찼습니다. ก็เหมือนกับบาปที่เต็มอยู่ในโลกนี้ค่ะ 가득 찬 거예요. อยู่เต็มไปหมดค่ะ 하나님은 거룩하신 하나님입니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ทรงเป็นผู้ทรงบริสุทธิ์ค่ะ 여러분 하나님은 죄는 반드시 심판하시는 분이에요. และพระเจ้านะคะจะทรงพิพากษาบาปที่โลกที่เต็มไปด้วยบาปนี้ค่ะ 자, 따라합니다. ผู้จำนะคะ 하나님은 죄를 반드시 심판하시는 분. พระเจ้าจะทรงพิพากษาโลกที่เต็มไปด้วยบาปนี้ 하나님은 죄를 반드시 심판하시는 분. พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่พิพากษาโลกนี้แน่นอน 그 당시에 특별히 많았던 죄가요. 이 성경에 기록이 되어 있습니다. แล้วก็มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะคะว่ามีบาปเหล่านี้เยอะมากค่ะ 예, 창세기 6장 11절입니다. ในปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 11 ค่ะ 때에 온 땅에 하나님 앞에 폐괴하여 강포가 땅에 충만한지라. คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความโหดร้าย 이 가장 많았던 죄가 보니까 바로 폐괴하고 강포가 가득했다라고 되어 있습니다. บอกไว้ว่านะคะ โลกนี้นะคะมีบาปที่มีความสุ่มโทรมและโหดร้ายเยอะมากค่ะ 여러분 폐괴했다는 것은요, 이 썩었다는 겁니다. บาปที่มีความเสื่อมทรามเหล่านี้นะคะ ก็จะเน่าเสียไปค่ะ 이 성적으로 썩었다. แล้วก็บาปทางเพศก็จะทำให้โลกเน่าค่ะ 바로 성적 타락을 나타냅니다. บาปทางเพศนี้ก็จะทำให้โลกเสื่อมโทรมไปค่ะ 강포는 폭력과 살인을 나타냅니다. ในความโหดร้ายนี้นะคะ เราก็จะมีแต่การใช้กำลังที่ไม่ดีค่ะ 폭력 때리는 거죠. ความโหดร้ายเหล่านี้ก็คือการต่อยตีกันใช่ไหมคะ 살인, 이 사람을 죽이는 겁니다. แล้วก็มีการฆ่าคนใช่ไหมคะ 여러분 이런 죄가요 세상에 가득했던 겁니다. และบาปเหล่านี้นะคะ มีอยู่ในโลกเราเยอะมากค่ะ 여러분 세상이 죄로 더러워졌습니다. ทุกคนครับโลกของเรานะคะ เต็มไปด้วยบาปที่สกปรกมากขึ้นค่ะ 지금 말고 노아 시대 때 และในสมัยของเรือโนอาห์นะคะ 세상이 죄가 가득 차서 세상이 죄로 더러워졌습니다. แล้วก็ทำบาปเยอะและทำให้โลกในตอนนั้นสกปรกมากๆค่ะ 여러분 더러우면 여러분 뭐 합니까? ทุกคนคะถ้าสกปรกทุกคนจะทำอะไรคะ 탐감싸. ทำความสะอาดค่ะ 여러분 이 세상이요 이 화장실이 더러워지면 물로 쫙 청소하는 거예요. ทุกคนคะในโลกนี้นะคะ ถ้าสมมติห้องน้ำสกปรกเนี่ยเราก็จะราดน้ำฉาบไปเลยใช่ไหมคะ 마찬가지로 하나님이요 죄로 이 죄가 가득한 이 세상을 물로 심판하셨습니다. เช่นเดียวกันนะคะพระเจ้านะคะก็ทรงพิพากษาโลกนี้ด้วยน้ำค่ะ 내가 그들을 땅과 함께 멸하리라. เราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก 여러분 하나님이요 이 세상을 물로 심판하셨습니다. ทุกคนคะพระเจ้าทรงเคยพิพากษาโลกนี้ด้วยน้ำค่ะ 40일 40야 40일 밤낮을 주야를 비가 땅에 쏟아졌습니다. มีฝนตกบนแผ่นดิน40 วัน 40 คืนค่ะ 여러분 이 방콕에도요 우기 때 비가 10분 15분만 내려도요 비가 무릎만큼 찹니다. ทุกคนคะในกรุงเทพก็เหมือนกันค่ะ แบบว่าฝนตก10 นาที 15 นาทีน้ำก็ท่วมถึงตะตุ่มแล้วใช่ไหมคะ 차이메이카? ใช่ไหมคะ 우리 작년에 우돈탄이 라오스에 비가 와가지고요 홍수가 났었죠. 이 물이 얼마나 많이 쌓였는지 높게 내렸는지 모릅니다.
ในตอนปีก่อนใช่ไหมคะ เราก็ได้ข่าวว่าฝนตกแล้วก็น้ำท่วมหนักค่ะ 우리 작년에 9월, 10월 달에 홍수 났었죠? ในตอนเดือน9ของปีที่แล้วก็ที่อุดรที่เราก็น้ำท่วมหนักเลยใช่ไหมคะ 괜찮아요? โอเคกันไหมคะเป็นอย่างไรบ้างคะ 오케이 마이카? สบายดี 비 얼마나 왔어요? ฝนตกเยอะไหมคะ 그때 비 얼마나 왔어요? ฝนตกเยอะขนาดไหนคะตอนนั้น 며칠 동안 내렸어요? ฝนตกกี่วันคะตอนนั้น3 วัน 여러분 40일 밤낮으로 쉬지 않고 비가 내린 겁니다. แต่ฝนตกไม่หยุดตลอด40 วัน40 คืนนั้นค่ะ 여러분 비가 얼마나 많이 내렸는지 그 비가 내린 물이 높은 산보다 더 높이 그 비가 내린 거예요. เพราะว่าฝนตกมากขนาดนั้นนะคะทำให้มีน้ำสูงกว่าภูเขาที่สูงที่สุดอีกค่ะ 온 세상이 물에 뒤덮였습니다. และโลกนี้ก็เต็มไปด้วยน้ำค่ะ 그리고 모든 사람은요 이 물로 심판받았습니다. และทุกคนบนโลกในตอนนั้นก็ได้รับการพิพากษาด้วยน้ำค่ะ 노아 시대 그 홍수를 영상으로 잠깐 เรา 보겠습니다. จะมาดูในช่วงของโนอาห์นะคะในตอนนั้นในโนอาห์ในตอนน้ำท่วมกันค่ะ 이 홍수를 대비해서 하나님이 방주를 만들라 배를 만들라 하셨어요. พระเจ้าก็ทรงตรัสสั่งนะคะว่าให้ทรงให้สร้างเรือค่ะ 그리고 동물들이 이 배에 탑니다. 방주에 타게 됩니다. แล้วก็มีสัตว์เหล่านี้นะคะขึ้นเรือมาค่ะ 그런데 사람들은 안 타요. แต่ว่าไม่มีมนุษย์คนไหนขึ้นค่ะ 비가 뭐 그렇게 많이 내려. ฝนอะไรจะไปตกหนักขนาดนั้น 그런데 동물들이 이렇게 몰려와서 배에 타는 것은 진짜 아싸짜 막막 놀라운 일이잖아요. แต่ว่าการที่มีสัตว์มากมายขนาดนี้ขึ้นเรือก็เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ใจมากเลยใช่ไหมคะ 이런 거 봤으면 방주에 타야 됩니까? 타지 말아야 됩니까? ถ้าเราพบเจอเหตุการณ์เหล่านี้เราจะขึ้นเรือหรือว่าไม่ขึ้นเรือคะ 타야 돼요. เราต้องขึ้นเรือค่ะ 그런데 사람들은 타지 않았습니다. แต่ว่าคนเหล่านั้นไม่ขึ้นเรือค่ะ 노아의 가족 8명만 방주에 탔습니다. มีแค่ครอบครัวของโนอาห์8 คนเท่านั้นนะคะที่ขึ้นเรือ 그리고 비가 내렸어요. และฝนก็ได้ตกลงมาแล้วค่ะ 죄로 가득 찬 세상이 물로 심판받았습니다. และโลกที่เต็มไปด้วยบาปนะคะ ก็ได้ถูกพิพากษาด้วยน้ำค่ะ 성경에 코로 숨쉬는, 코로 기식하는 모든 것들이 죽었다라고 기록이 되어 있습니다. มีบันทึกไว้นะคะว่ามนุษย์ที่หายใจใช้ชีวิตด้วยการหายใจตายหมดค่ะ 여러분, 이 노아 시대에 이 홍수가 실제로 있었던 일일까요? ทุกคนคะน้ำท่วมในสมัยของโนอาห์นั้นเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคะ 실제로 있었습니다. เกิดขึ้นจริงค่ะ 여러분 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นเรื่องจริง 하나님은 살아계신다. พระเจ้าทรงมีอยู่จริง 여러분 그 증거가요 성경에 가득 있습니다. และในหลักฐานนะคะมีอยู่ในพระคัมภีร์เต็มไปหมดค่ะ 그 중에 몇 가지만 살펴보겠습니다. เราจะมาให้ดูกันนะคะ 이 성경에 보니까요 이렇게 기록이 되어 있습니다. และในพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้อย่างนี้ค่ะว่า 노아 600세 되던 해에 비가 내렸다라고 되어 있는 거예요. บันทึกไว้ว่าเมื่อโนอาห์มีอายุได้600 ปีค่ะ 여러분 노아가 600세를 살았대요. 믿어지나요? ทุกคนคะมีบันทึกไว้ว่าโนอาห์มีอายุถึง600 ปี เชื่อได้ไหมคะ 몇 살까지 살 수 있어요 사람? ทุกคนคะคนเรามีชีวิตอยู่ได้ถึงอายุกี่ปีคะ 몇 살까지 살고 싶어요? แล้วเราอยากอยู่ถึงกี่ปีคะ 우리 100살도 살기 어렵잖아요. แต่ว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ถึง100 ปีมันก็เหนื่อยใช่ไหมคะ 그런데 600살 때 비가 내렸답니다. แต่ว่ามีบันทึกไว้ว่ามีชีวิตอยู่ถึง600 ปีค่ะ 근데 과학자들이 조사해 봤습니다. แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์นะคะ ได้วิจัยเรื่องเหล่านี้ค่ะ 인간 수명 900살 가능했다. บอกไว้ว่าอายุไขของมนุษย์900 ปีเป็นไปได้ 어떻게요? ยังไงคะ 노아 홍수 전에는
하늘에 있는 물이 쏟아졌죠? 하늘에 물층이 있었던 겁니다. 물층이 있었어요. บอกไว้ว่าก่อนที่จะพิพากษาด้วยน้ำนะคะ มีชั้นน้ำอยู่บนฟ้าค่ะ 바로 이렇게 지금은 이렇게 생겼지만 옛날에 노아 홍수 전에는 하늘에도 물층이 있었던 겁니다. อันนี้เป็นภาพในสมัยก่อนนู้นนะคะ ที่บอกไว้ว่ามีชั้นน้ำ 그러니까요. 그러니까 이 태양으로부터 오는 나쁜 빛을요 다 막아주고 보호해 준 겁니다. และชั้นน้ำเหล่านี้นะคะ ก็ปกป้องสิ่งไม่ดีแสงที่ไม่ดีจากดวงอาทิตย์ค่ะ 햇볕 속에 생물의 해로운 고주파 방사선을 차단해 줬던 거예요. บอกไว้ว่าป้องกันรังสีในแสงอาทิตย์ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ 그래서 노아 홍수가 있기 전에는요, 이 사람이 900살까지 살 수 있었던 겁니다. ในตอนก่อนที่จะพิพากษาด้วยน้ำนะคะ ก็บอกไว้ว่าเป็นไปได้จริงที่มีอายุยืนถึง 900 ปีค่ะ 목사님, 오케이, 900살까지 사는 거는 인정, 알겠어요. แต่ก็อาจารย์ก็โอเคยอมรับก็ได้ว่ามีชีวิตอยู่ถึง900 ปีจริง 근데 물은 어디 갔어요? แล้วน้ำหายไปไหนหมดแล้วล่ะคะ 여러분, 물 어디 갔습니까? ทุกคนคะน้ำมันหายไปไหนหมดคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경에 답이 있다. พระคัมภีร์มีคำตอบ 시편 33편 7절입니다. สดุดีบทที่33ข้อ7ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะพระองค์ทรงรวบรวมน้ำทะเลเหมือนอย่างทำนก และทรงเก็บที่ลึกไว้ในคำ 여러분, 바닷물을 어떻게 쌓습니까? 여러분, 물 쌓으실 수 있어요? ทุกคนคะน้ำมันสู้กันได้ไหมคะ 물 어떻게 쌓습니까? 물을 어떻게 쌓아 올려요? น้ำมันมาพันวนกันได้ยังไงคะ 어떻게 하면 되지? มันทำได้ยังไงคะ 얼리면 됩니다. ก็กลายเป็นน้ำแข็งค่ะ 얼리면 쌓아 올릴 수 있어요. ก็เป็นการรวมกันแล้วกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ 여러분, 노아 시대 때 내렸던 그 비가요. 지금 남극과 북극의 얼음으로 지금 남쪽과 북쪽에 있는 겁니다. ทุกคนคะน้ำในสมัยพิพากษาโลกด้วยน้ำนะคะ ก็ถูกเก็บไว้ในขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เป็นน้ำแข็งค่ะ 여러분, 남극의 얼음만 다 녹아도요, 해수면이 58m가 상승한답니다. ทุกคนคะแต่ถ้าน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกละลายทั้งหมดนะคะ น้ำระดับทะเลจะสูงถึง58 เมตรค่ะ 여러분, 그러면요, 우리 꾸릉캡은 물속에 그냥 들어가요. ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ กรุงเทพก็โดนน้ำท่วมไปหมดเลยค่ะ 거기다가 달이요, 이 두엉짠이 바닷물을 탈레를 당겼다가 놨다가 물을 당겼다가 놨다가 하죠? ดวงจันทร์ก็จะเอาน้ำเข้าเอาน้ำออกใช่ไหมคะ 카우체마이카? 카우체마이카? 찡러카? 근데 우리 푸켓에 살던 분은 알아요. ก็พระจันทร์นะคะ มันก็จะทำให้น้ำขึ้นน้ำลงค่ะ 이 바닷가에 살면은요, 이 달이 바닷물을 당기면 물이 올라갔다가 물이 내려갔다가 합니다. พระจันทร์นะคะก็จะทำให้เกิดการขึ้นของลงของน้ำค่ะ 카우체마이카? เข้าใจไหมคะ 근데 이 물이 58m가 높아지면은요, 달이 이 58m 높아진 물을 당기면 대부분의 이 지구상에 있는 거의 모든 것이요, 이 물에 다 잠긴답니다. แต่ว่าถ้าน้ำสูงถึง58 เมตรเนี่ยนะคะทำให้มนุษย์ทุกคนจมอยู่ใต้น้ำค่ะ 그러니까요, 이 북극계의 물까지 녹으면 어떻게 되겠어요? แล้วจะทำยังไงคะถ้าเราโดนถูกจมอยู่ใต้น้ำ 마이차, 북쪽에 있는 물까지 다 녹아버리면 얼음까지 녹으면 어떻게 되겠어요? 북쪽 얼음, 북극 얼음, 이건 남쪽 얼음만 녹았을 때예요. อ๋อคือแต่ถ้าทั้งเหนือและใต้มาละลายหมดจะทำยังไงคะ 차이카. 지금 여기 화면에 보이는 이것은요, 남쪽에 있는 얼음만 녹았을 때입니다. ระดับน้ำ58 เมตรนี้นะคะ ก็แค่ในส่วนของขั้วโลกใต้เท่านั้นค่ะ 근데 북극까지 녹으면요, 더 높아지겠죠. แต่ว่าถ้ามี
ขั้วโลกเหนือร่วมด้วยก็จะท่วมหนักกว่านี้ใช่ไหมคะ 그리고 홍수가 나면은 땅에요, 지층이 생깁니다. และการน้ำท่วมใหญ่นี้นะคะทำให้เกิดชั้นดินค่ะ 그래서요, 이렇게 지층이, 물 속에서 이런 지층이 반듯한 지층이 생기는 거예요. เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ใต้น้ำนะคะทำให้เกิดชั้นดินแบบนี้ค่ะ 그런데 전 세계 어느 나라를 가도 아무리 높은 산을 가도요, 이런 화석이 있습니다. 이런 지층이 있습니다. ไม่ว่าจะไปที่ประเทศไหนนะคะ ถ้าเราไปดูที่ภูเขาสูงเนี่ยเราก็จะเห็นชั้นดินแบบนี้ทุกที่ค่ะ 높은 산 위에 이런 지층들이 있어요. ในภูเขาสูงเหล่านี้นะคะ ก็มีชั้นดินทั้งหมดค่ะ 저 높은 산까지 이런 지층이 있습니다. มีชั้นดินแบบนี้ที่ภูเขาสูงค่ะ 자, 여기까지 뭐가 있었다는 거예요? บอกไว้ว่ามีอะไรนะคะ 물이 있었다는 거예요. เพราะว่ามีน้ำค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 남투어. น้ำท่วม 남투어. น้ำท่วม 맞습니까? 툭떡 마이카? ใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะ 툭떡 마이카? ถูกต้องไหมคะ 전 세계의 가장 높은 산에, 지금 이 산은요, 여기 히말라야 산맥입니다. 전 세계에서 가장 높은 산이에요. 그 산도 물 속에 들어있었던 흔적이 있는 겁니다. แม้กระทั่งภูเขาหิมาลายันนี้นะคะ ก็เคยจมอยู่ใต้น้ำค่ะ แล้วก็มีร่องรอยของชั้นน้ำแบบนี้ค่ะ 히말라야, 푸카오 히말라야는 전 세계에서 가장 높은 산입니다. แล้วก็แม้จะเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกค่ะ 가장 높은 산들도요, 물 속에 있었던 흔적이 있어요. ภูเขาที่สูงนี้นะคะ ก็มีร่องรอยของชั้นดินอยู่ค่ะ 자, 여기 영상 하나 같이 보겠습니다. เราจะมาดูวิดีโอกันนะคะ 이 세상이 물 속에 있었던 흔적들이 남아 있습니다. เป็นร่องรอยหากเชื่อในทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ จะเป็นผลจากการกัดเซาะหลายล้านปี และแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แต่ถ้าหากเชื่อในทฤษฎีของน้ำท่วมโลก จะเป็นสถานที่ที่เกิดจากเหตุการณ์จริงที่น่ากลัว ไม่อยากจะเชื่อในการพิพากษาที่น่ากลัวนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะต้องเชื่อ เพราะหลักฐานที่ชัดเจนของน้ำท่วมโลกคือชั้นดินที่มีลายเส้นตรงที่ชัดเจนเหล่านี้ เราก็ได้เรียนรู้ว่าดินและหินกลายเป็นชั้นๆแต่แปลกตรงที่ชั้นดินและชั้นหินที่หนาและยาวแบบนี้ ไม่มีร่องรอยของการกัดเซาะหรือการทับถมเป็นเวลานาน ชั้นดินยาวหลายร้อยกิโลเมตรต่อเนื่องและเป็นระเบียบหมายความว่าในช่วงเวลาหลายร้อยล้านปีแทบจะไม่มีการกัดกร่อนเลย ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้เฉพาะในดาวเคราะห์ที่จักรวาลไม่มีการไหลของบรรยากาศเลย ในทางตรงกันข้ามทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกล่าวว่าชั้นดินเกิดขึ้นในกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี่คือการทดลองการตกของดินในขนาดที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่งดินที่มีลักษณะคล้ายกันก็จะรวมตัวกันเป็นชั้นถึงแม้จะไม่ได้โรยตามขนาดแต่ดินที่มีลักษณะและการกิ้งคล้ายกันจะรวมตัวกันเป็นชั้นซ้ำๆแบบนี้แม้กระทั่งเมื่อดินถูกเคลื่อนที่ในแนวนอนในน้ำก็ยังสามารถสร้างชั้นดินแบบนี้ได้เรียกลักษณะแบบนี้ว่ากระแสน้ำท่วมและนักธรณีวิทยาหลายคนยอมรับว่าชั้นดินถูกสร้างขึ้นจากกระบวนการของกระแสน้ำท่วมนี้กรณีที่พิสูจน์สิ่งนี้เกิดขึ้นในปี 1980 ที่ภูเขาเซนต์เฮเลนในขณะนั้นเกิดการระเบิดของภูเขาไฟทำให้เกิดการถล่มของภูเขาขนาดใหญ่และกระแสน้ำท่วมที่มีดินโคลนหนาแน่นไหลลงมาด้วยความเร็วถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะนั้นที่เชิงเขามีการก่อตัวของชั้นดินที่ชัดเจนสูงถึง 7.5 เมตรและใช้เวลาไม่ถึง 5 ชั่วโมงหากวิเคราะห์ตามทฤษฎีการดำเนินการเหมือนเดิมมันคงใช้เวลาหลายล้านปี 여러분, 전 세계는요, ในที่สุดความกว้างและความหนาของชั้นดินไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาแต่ขึ้นอยู่กับขนาดของกระแสน้ำท่วมกล่าวคือยิ่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดไหน전 เป็นแคนยอน 세계는요, หากเชื่อในทฤษฎีการเปลี่ยน 전 세계는 이런 지층으로 되어 있습니다. ทุกคนคะทั่วโลกนะคะมีชั้นดินแบบนี้ปรากฏอยู่ค่ะ 왜 그럴까요? ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะ 전 세계에 이 홍수가 있었다는 증거입니다. เพราะว่าเป็นหลักฐานของว่าโลกนี้เคยถูกน้ำท่วมค่ะ 그리고 높은 산에 가면은요, 이런 물고기 화석들이 있는 거예요. แล้วก็พบฟอสซิลปลาเหล่านี้อยู่บนภูเขานั้นค่ะ 높은 산에 올라갔더니요, 높은 산에 이렇게 바닷가에 있는, 강가에 있는 이런 돌들이 발견이 되는 겁니다. และ
เขาสูงเหล่านั้นนะคะก็พบเจอกับหินกลมๆเหล่านี้ค่ะ 여러분, 왜 높은 산에 이런 물고기 화석 그리고 조개 화석이 있는 걸까요? ทุกคนคะทำไมภูเขาสูงนั้นถึงพบกับฟอสซิลปลาและฟอสซิลหอยเหล่านี้ล่ะคะ 바이티아오. ไปเที่ยวหรือเปล่าคะ 차이마이카? 뭐예요? ทำไมคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 남투어. น้ำท่วม 남투어. น้ำท่วม 여러분, 그러니까 이 높은 산까지요. 이런 물고기 화석, 조개 화석들이 있는 거예요. จึงทำให้ภูเขาเหล่านี้นะคะ พบกับฟอสซิลปลาและปูและหอยค่ะ 제가요, 지난번에 우리 우돈탄이 가다가요, 이 산에서 소금을 샀습니다. ในตอนครั้งที่แล้วนะคะ ที่อาจารย์ได้ไปอุดรธานีค่ะ ก็ได้พบเกลือบนภูเขาค่ะ 이 러이 지나가 보셨어요, 러이? 짱왓 러이? จังหวัดเลยค่ะ 커터캅 러이, 체메캅? เลย 러이. 가보셨어요? เคยไปเลยไหมคะ 길이요? 이렇게 돼 있어요. 체메캅? ทางก็คดเคี้ยวมากค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ 그런데요, 그 높은 산 위에 소금이 있는 겁니다. แต่ว่าในภูเขาสูงเหล่านั้นก็พบกับเกลือค่ะ 여러분, 소금은 원래 어디서 나는 거예요? แล้วเขาสูงขนาดนั้นมีเกลือได้ยังไงล่ะคะ 소금은 원래 어디 있어요? เกิดเกลือขึ้นมาได้ยังไงคะ 자, 따라합니다. 탈레. อ๋อ 탈레. คือเราจะพบเกลือได้ที่ทะเลใช่ไหมคะ 그런데 어떻게 이 소금이 산에 가 있는 겁니까? แต่ว่าเราทำไมถึงมีเกลือที่ภูเขาได้คะ 차이카. 차이카. 남투엄. 바이티아오 마이카? 마이다이. 바로 남투엄. 이 홍수 때문입니다. เพราะว่าน้ำท่วมค่ะ 여러분, 전 세계에서요, 이 많은 곳에서 산 위에서 이런 소금들이 나고 있어요. แล้วทั่วโลกนะคะก็มีเกลือที่บนภูเขา 이 안데스 산, 높은 산입니다. 이 높은 산에서 소금이 납니다. และภูเขาแอนดิสนะคะ ก็มีเป็นภูเขาที่สูงค่ะ แล้วก็มีการขายเกลือแบบนี้ด้วยค่ะ 이 높은 산들에 가면은요, 이 조개 화석들, 그리고 물고기 화석들이 잔뜩 나옵니다. และในภูเขาสูงนะคะ ก็พบกับฟอสซิลปลาแล้วก็ฟอสซิลหอยเยอะค่ะ 전 세계가 이 물 속에 있었다. 노아 홍수가 사실이라는 것을 말해주는 거예요. เป็นการบอกว่ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นจริงทั่วโลกและในยุคของโนอาห์มีอยู่จริงค่ะ 목사님 알겠습니다. รู้แล้วค่ะอาจารย์ 근데 목사님 이해가 안 되는 게 있어요. มีเรื่องที่ไม่เข้าใจอยู่นะคะ 아니 그런데 우리 조상은 같은데 왜 콘 미얀마랑 콘 타이하고 콘 까울리는 말이 다른가요? เรามีบรรพบุรุษเดียวกัน แต่ทำไมเราถึงมีคนพม่า คนไทย คนลาวถึงมีภาษาที่ต่างกันคะ 아니 조상이 같으면 말이 같아야 될 거 아닙니까? เรามีบรรพบุรุษเดียวกัน แต่ทำไมเราถึงไม่ได้พูดภาษาเดียวกันคะ 여러분 답은 어디 있습니까? ทุกคนคะคำตอบอยู่ที่ไหนคะ 브라칸피. 자, 창세기 11장입니다. ปฐมกาลบทที่ 11 ค่ะ 창세기 11장 1절. 온 땅의 구음이 하나이요 언어가 하나이었더라. ปฐมกาลบทที่ 11 ข้อที่ 1 นะคะ ในเวลานั้นคนทั่วโลกพูดภาษาเดียวกัน และมีศัพท์สำเนียงเดียวกัน 언어가 하나였었답니다. บอกไว้ว่าเรามีศัพท์สำเนียงเดียวกันค่ะ 근데 언어가 왜 나눠진 걸까요? แต่ทำไมภาษาศัพท์เหล่านั้นถึงแยกออกไปคะ 노아 홍수 이후에 하나님께서 노아와 그 가족 8명에게 말씀하셨습니다. ก็บอกไว้นะคะว่ามีครอบครัวโนอาห์8 คนที่ขึ้นเรือค่ะ 자, 너희는 생육하고 번성하여 땅에 충만하라. ทรงตรัสสั่งว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน 그런데 사람들이요, 아니 싫습니다. 우리는 흩어지지 않을 겁니다. 하나님께 대항하는 거예요. แต่ก็มนุษย์นะคะก็ได้เถียงกับพระเจ้าว่าไม่ชอบเราจะอยู่ด้วยกัน เราจะไม่แยกกระจัดกระจายกันไปค่ะ 자, 창세기 11장 4절을 4절만 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านปฐมกาลบทที่ 11 ข้อที่ 4 ด้วยกันนะคะ
พวกเขาจึงว่ามาเถิดให้เราสร้างเมืองขึ้นสำหรับเรา และสร้างหอให้ยอดเทียมฟ้า ให้เราทำชื่อเสียงไว้ เพื่อเราจะไม่ถูกทำให้กระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินโลก 여러분, 하나님은 흩어져라! 하나님은 생육하고 번성해라! 말씀하셨습니다. พระเจ้าทรงตรัสสอนว่าให้กระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินโลก แล้วก็ให้มีลูกหลานเต็มไปหมดค่ะ 근데 사람들은 싫어요. 우리는 같이 살 거예요. 흩어짐을 면하자. 우리는 도시를 만들어서 한 곳에 살 겁니다. 하나님 말씀에 정면으로 대적하는 겁니다. 빠티셋 하는 거예요. แต่ว่านะคะมนุษย์บอกว่าไม่เอาไม่ชอบเราจะอยู่ด้วยกัน เราจะสร้างหอขึ้นยอดเทียมฟ้าค่ะ แล้วก็ปฏิเสธพระเจ้าค่ะ 그래서 하나님이 어떻게 하셨습니까? แล้วพระเจ้าทรงตรัสว่าอย่างไรคะ 하나님이 그들의 언어를 혼잡케 하시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงทำให้ภาษาของพวกเขานั้นวุ่นวายค่ะ 자, 7절 그리고 8절 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระวจนะข้อ 7 และข้อ 8 ด้วยกันนะคะ มาเถิดให้เราลงไปทำให้ภาษาของพวกเขาวุ่นวายที่นั่น เพื่อไม่ให้พวกเขาเข้าใจภาษาของกันและกันได้พระยาเวจึงทรงทำให้เขากระจัดกระจายจากที่นั่นไปทั่วแผ่นดิน คนเหล่านั้นก็เลิกสร้างเมืองนั้น 여러분 진짜 언어가 하나였을까요? ทุกคนคะภาษาเคยเป็นหนึ่งเดียวกันจริงไหมคะ 이 학자들이 조사해 봤습니다. แล้วก็มีนักภาษาศาสตร์ได้วิจัยไว้แล้วค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะรากของภาษาคือหนึ่งเดียวกัน 여러분 여기 언어가 보니까 처음에는 하나였습니다. เราดูตั้งแต่รากตรงนี้นะคะ ก็จะพบว่ามีแค่หนึ่งภาษาเท่านั้นค่ะ 그런데 어느 시점으로 가다가 갑자기 언어가 쫙 하고 나눠지죠. แล้วภาษาก็ได้แยกตัวออกไปใช่ไหมคะ 이때 무슨 사건이 있었어요? อันนี้คือเป็นมูลเหตุของเรื่องอะไรคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 허바벨, ฮอบาเบล 허바벨. ฮอบาเบล 사람들이 높은 탑을 쌓고 그리고 도시를 만들어서 하나님을 대적했던 바로 그 허바벨 사건이 있었던 겁니다. ก็คือในมูลเหตุของเรื่องหอบาเบลนะคะ ที่มนุษย์สร้างหอยอดเทียมฟ้าแล้วก็สร้างเมืองแล้วก็ปฏิเสธพระเจ้าค่ะ 여러분 허바벨 어디 있어요? ทุกคนคะหอบาเบลอยู่ที่ไหนคะ 브라테 ประเทศไหนคะ 라오 บาบิโลน 차 툭덩카 바벨론 유티나이카 자 여기 봅니다. 바벨탑은 어디에? หอบาเบลอยู่ที่ไหน 자 어디에 있냐면 바벨탑은 이라크 알리 부근에 있습니다. หอบาเบลอยู่แถบอัลลีอิรัก 하나님께서요 그 바벨탑은 무너뜨리셨지만 그 좌치는 지금도 남아 있습니다. และร่องรอยของหอบาเบลนี้ค่ะก็ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ 바로 여기에요. ตรงนี้ค่ะ 여러분 성경 사실이에요 거짓말이에요? ทุกคนคะพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกคะ 성경은 사실입니다. พระคัมภีร์คือเรื่องจริงค่ะ 그리고 하나님은 살아 계십니다. และพระเจ้าทรงมีอยู่จริงค่ะ 자 여러분 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 여러분 소돔과 고모라 혹시 이야기 들어보신 적 있나요? ทุกคนเคยฟังเรื่องราวของเมืองโสโดมและโกโมราไหมคะ 하나님이 이 소돔과 고모라를 불로 심판하셨습니다. พระเจ้านะคะทรงพิพากษาเมืองโสโดมและโกโมรานี้ด้วยไฟค่ะ 왜 멸망시키셨죠? แล้วทำไมเมืองนี้ถึงพังพินาศไปคะ 죄 때문이에요. เพราะบาปค่ะ 무슨 죄를 졌죠? แล้วบาปอะไรคะ 바로 이 동성연애가 있었던 도시예요. เป็นเมืองที่มีแต่บาปเรื่องเพศค่ะ 여러분 이 영어로 소돔이라는 말이 동성연애하다 이 남자들끼리 나쁜 행위를 하는 것 그것을 소돔이라고 하는데 소돔이라는 도시의 이름을 딴 겁니다. คำว่าโซโดมีนะคะเป็นความหมายของการที่ผู้ชายกับผู้ชายร่วมเพศกันค่ะ และชื่อคำว่าโซโดมีนี้นะคะมาจากเมืองโสโดมและโกโมราค่ะ 바로 성경에서 나온 단어예요. เป็นคำที่ออกมาจากพระคัมภีร์ค่ะ 여러분 하나님이 사람을 만드실 때 남자 만드셨습니까?
ทุกคนคะในตอนปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างผู้ชายกับผู้ชายหรือเปล่าคะ 여자 여자 만드셨습니까? ผู้หญิงกับผู้หญิงหรือเปล่าคะ 하나님은 남자와 여자를 만드셨어요. พระเจ้าทรงสร้างผู้ชายและผู้หญิงค่ะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 차이가. ใช่ค่ะ 그리고 남자와 여자를 통해서 가족을 이루도록 하신 겁니다. เพราะว่าผู้หญิงและผู้ชายนะคะเป็นเพื่อสร้างครอบครัวค่ะ 하나님이 보시기에 큰 죄였습니다. เป็นสิ่งบาปทางเพศนะคะเป็นสิ่งที่ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าชังสำหรับพระเจ้ามากๆค่ะ 창세기 19장 24절입니다. ปฐมกาลบทที่ 19 นะคะ ข้อที่ 24 ค่ะ 24절을 같이 읽습니다. เราอ่านข้อที่ 24 ด้วยกันนะคะ แล้วพระยาเวห์ทรงให้กรรมฐานและไฟจากพระยาเวห์ตกจากฟ้าลงมาบนเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา 여러분 소돔과 고모라 성 어디 있어요? ทุกคนคะเมืองโสโดมและโกโมราอยู่ที่ไหนคะ 여러분 그 소돔과 고모라 성을 찾았습니다. เราก็ได้พบเมืองโสโดมและโกโมราแล้วค่ะ 소돔과 고모라는요 정말로 있었습니다. เมืองโสโดมและโกโมรานะคะมีอยู่จริงๆค่ะ 이 로마 대학교에서 로마 대학 토판 문서에서요 이런 이름들을 확인할 수 있었습니다. ก็ได้พบว่าก็มหาวิทยาลัยโรมนะคะก็ได้ยืนยันจากเอกสารการตีพิมพ์แล้วค่ะว่าเป็นเมืองนี้มีอยู่จริงค่ะ 이 토판 오래된 그 문서에서 나온 그 이름들이요 이 성경과 일치하는 겁니다. 똑같아요. แล้วบอกไว้ว่าสิ่งที่พบนั้นกับพระคัมภีร์นั้นสอดคล้องกันค่ะ 아담, 하와 그리고 아브라함, 다윗도 실제로 있었던 사람들입니다. บอกไว้ว่าอาดัมเอวาอับราฮัมและเดวิดนั้นมีอยู่จริงค่ะ 여러분 성경은 동화책이 아니에요. ทุกคนคะพระคัมภีร์ไม่ใช่การ 이 소설이 아닙니다. พระคัมภีร์นั้นไม่ใช่นิยายค่ะ 성경은 사실이에요. เพราะว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ 하나님은 살아 계십니다. และพระเจ้าทรงมีอยู่จริงค่ะ 여러분 성경은 사실입니다. พระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 그리고 이 소돔과 고모라가 있었던 그곳을요 유적을 발굴을 했습니다. และในที่ที่เคยเป็นเมืองโสโดมและโกโมรานั้นค่ะก็พบกับหินกัมมันถันเต็มไปหมดค่ะ 그곳에 가보니까요 이렇게 깐마탄이 나와요. มีกัมมันถันอยู่ทั่วทั้งเมืองล่องรอยนั้นค่ะ 이렇게 있습니다. มีอยู่แบบนี้นะคะ 그리고 과학자들이 확인해 보니까요 แล้วเหล่าวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบค่ะ 바로 98% 순도 98.4%짜리 깐마탄이 나오는 것을 확인했습니다. แล้วค้นพบว่านะคะมีกัมมันถันอยู่ถึง 98% ค่ะ 여러분 탄마차 탄 겁니까? อันนี้เป็นธรรมชาติหรือเปล่าคะ 아니죠. 누가 하셨어요? เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะ 누가요? 누가 ใครเป็นคน 하셨어요? ทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ 그렇죠. 따라합니다. พูดตามนะคะ 하나님은 죄를 싫어하십니다. พระเจ้าทรงเกลียดชังความบาป 하나님은 죄를 반드시 심판하십니다. พระเจ้าจะพิพากษาบาปแน่นอน 요셉 시대 때 이 이스라엘이 이집트로 내려가게 됩니다. และในตอนสมัยของโยเซฟนะคะ ก็ได้มาอยู่ที่อียิปต์ค่ะ 그리고 그곳에서 노예 생활을 하게 되죠. 노예로 살아갑니다. 타. ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่เป็นทาสที่อียิปต์ค่ะ 그런데 그곳에서 하나님께서요, 이 애굽에 10가지 재앙을 내리셔서 이스라엘을 그곳에서 건져내십니다. 이집트에서 건져내셨어요. แล้วก็พระเจ้านะคะทรงให้ภัยพิบัติ10 อย่างแก่อียิปต์ค่ะ แล้วก็ได้ออกมาจากอียิปต์ใช่ไหมคะ 10가지 재앙 알아요? รู้จักภัยพิบัติ10 อย่างนี้ไหมคะ 우리 목사님들 10번째 재앙이 뭡니까? ศิยาพิบาลค่ะภัยพิบัติ10 อย่างนี้คืออะไรบ้างคะ 장자가 죽는 재앙이었어요. ภัยพิบัติที่สำคัญที่สุดก็คือลูกหัวปีค่ะ 여러분 사실일까요? เป็นความจริงไหมคะ 그런데요, 이 독일에서 배우는 역사책입니다. เราก็จะมาดูประวัติศาสตร์ของอียิปต์นะคะ 마이차이 독일에서 배우는 역사책입니다. เป็น
หนังสือประวัติศาสตร์ของเยอรมันค่ะ 거기서 보면은 이집트 역사 속에 람세스 2세의 아들이 메르네프 타하인데요. ก็มีบันทึกไว้นะคะว่าเลมเซต 람세스 ลัมเซตสอง 람세스 아들이 메르네프 타하입니다. เป็นลูกของเมเลนทับ 메르네프 타하. เมเลนทาฮา 근데 그 아들이 10살에 죽었어요. แล้วบอกไว้ว่าตายตอน10 ขวบค่ะ 메르네프 타하의 아들이 10살에 죽었습니다. ลูกชายตายตอนกี่ขวบนะคะ 왜 죽었어요? ทำไมถึงตายคะ 왜 죽었어요? ทำไมถึงตายคะ 10번째 재앙 때문이잖아요. เพราะว่าภัยพิบัติ10 อย่างนี้ค่ะ 10번째 재앙 때문이죠. เพราะว่าภัยพิบัติลูกหัวปีนี้ถึงตายค่ะ 여러분 성경 사실입니까 아닙니까? พระคัมภีร์เป็นความจริงหรือเปล่าคะทุกคน 역사에 남아 있잖아요. เพราะว่าเรายังเหลือประวัติศาสตร์ไว้อยู่ค่ะ 그래서요 이 출애굽기 12장을 보면은 파라오까지도 자기 아들을 안고 울부짖는 모습을 보게 되는 거예요. เราก็จะได้เห็นในหนังสืออพยพนะคะว่าฟาโรห์ก็กำลังร้องไห้เพราะว่าลูกตายค่ะ 자, 성경은 사실입니다. พระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 그리고 하나님은 살아 계십니다. และพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 그리고요, 자, 우리 시대를 조금 더 살펴보도록 하겠습니다. เราจะมาดูโลกของเราเพิ่มเติมนะคะ 여러분, 자, 여기 같이 우리 이사야서 41장 21절을 같이 읽겠습니다. เราจะมาอ่านอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 21 ด้วยกันนะคะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันค่ะพระยาเวห์ตรัสว่าจงนำคดีของเจ้ามากษัตริย์ของยาโคบตรัสว่าจงเอาข้อพิสูจน์ของเจ้ามา 나 여호와가 말하노니 너희 우상들은 소송을 일으키라 말하는 겁니다. พระเจ้าทรงตรัสว่าจงนำคดีของเจ้ามา 여러분, 이 우상이 뭐예요? ทุกคนคะรูปเคารพนี้คืออะไรคะ 가짜 신이죠? ก็คือเทพของตัวเองใช่ไหมคะพระปลอมใช่ไหมคะ 여러분, 세상에 신들이라고 불리우는 존재가 많잖아요. ทุกคนคะเราก็มีพระปลอมเยอะให้เห็นเยอะใช่ไหมคะ 어떤 사람은 새 모양을 만들어 놓고 신이라고 하고 บางคนก็บอกว่าหินที่มีรูปร่างเหมือนนกนี้เป็นเทพค่ะ 어떤 사람은 돌을 쌓아놓고 신이라고 합니다. บางคนก็บูชาเคารพหินค่ะ 어떤 사람은 항아리에서 와이하고 บางคนก็ไหว้โอ่งค่ะ 어떤 사람은 차 앞에서 와이하고 บางคนก็ไหว้รถค่ะ 어떤 사람은 돌을 깎아놓고 와이합니다. บางคนก็ไหว้หินแบบนี้ค่ะ 여러분, 어떤 신이 진짜 신일까요? ทุกคนคะเทพเหล่านี้คือเทพที่แท้จริงหรือเปล่าคะ 여러분, 진짜 신이라면요, 확실한 증거가 있어야 되는 겁니다. ทุกคนคะเทพพระเจ้าที่แท้จริงนะคะ ก็จะต้องมีหลักฐานพิสูจน์ได้ค่ะ 증거가 없는 신은 가짜 신이에요. เทพปลอมนะคะก็คือไม่มีหลักฐานค่ะ 하나님 말씀하십니다. พระเจ้าทรงตรัสไว้ค่ะว่า 너희 신이라고 불리우는 많은 신들아, 재판을 한번 열어보자. 누가 진짜 신인지 재판을 열어보자 하는 겁니다. พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าจงนำคดีของเจ้ามาจงเอาเทพปลอมของเจ้ามา เราจะตัดสินว่าเจ้าปลอมหรือจริง 여러분, 카디에서 이기려면, 재판에서 이기려면 어떻게 해야 돼요? 뭐가 필요합니까? ทุกคนคะถ้าเราจะชนะคดีอะไรสักอย่างเราจะต้องมีอะไรคะ 증거가 있어야 돼요. เราต้องมีหลักฐานค่ะ 또 뭐가 있어야 돼요? แล้วเราต้องมีอะไรอีกคะ 파얀. พยาน 바로 이 증인이 있어야 되는 겁니다. เราต้องมีหลักฐาน 오늘 이 재판에 누가 진짜 신이냐고 하는 이 재판에 증인을 모시겠습니다. เราก็ได้รวมหลักฐานว่าใครเป็นพระเจ้าที่แท้จริงมาให้ค่ะ 증인 나와주세요. แล้วก็มีพยานค่ะ 이사야서 43장 10절입니다. อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 10 ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ พระเยโฮวาตรัสว่าเจ้าทั้งหลายเป็นพยานของเรา และเป็นผู้รับใช้ของเรา ซึ่งเราได้เลือกไว้แล้ว เพื่อเจ้าจะรู้จักและเชื่อถือเรา และเข้าใจว่าเราเป็นผู้นั้น ก่อนหน้าเราไม่มีพระเจ้าใดถูกปั้นขึ้น
และภายหลังเราก็จะไม่มี พยานของเราพยานของเราคือใครครับ พยานของพระเจ้าคือใครคะ 누구예요? ใครคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 이스라엘. อิสราเอล 이스라엘. อิสราเอล 여러분, 하나님이 이스라엘을 통해서 하나님을 나타내십니다. พระเจ้านะคะทรงปรากฏผ่านอิสราเอลค่ะ 어떻게 알 수 있을까? แล้วเรารู้ได้ยังไงคะ 자, 우리는 이스라엘의 역사를 통해서 알 수 있는 거예요. เราจะรู้ได้ผ่านประวัติศาสตร์ของอิสราเอลค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 프라와티사. ประวัติศาสตร์ 여러분, 다른 종교에는요, 역사가 없습니다. ทุกคนคะศาสนาอื่นนะคะ ไม่มีประวัติศาสตร์ค่ะ 우리가 믿는 기독교에만 역사가 있어요. มีแค่เราคริสเตียนเท่านั้นนะคะ ที่มีประวัติศาสตร์ออกมาค่ะ 그래서 살펴볼 겁니다. เราจะมาดูกันนะคะ 자, 이 이스라엘이요, 하나님 앞에 잘 살면 복 주겠다. 하나님이 약속하셨습니다. พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับอิสราเอลไว้ค่ะว่าถ้าเชื่อฟังนะคะ จะให้พรค่ะ 그런데 하나님 앞에 불순종하면은 하나님이 저주를 내리시겠다 말씀하셨어요. และทรงตรัสไว้ว่าถ้าไม่เชื่อฟังจะสาปแช่งค่ะ 자, 레위기 26장 33절입니다. เลวีนิติบทที่ 26 ข้อที่ 33 ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ และเราจะให้พวกเจ้ากระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ และเราจะให้ดาบออกจากฝักไล่ตามเจ้า และแผ่นดินของเจ้าจะเป็นที่ล้าง และเมืองต่างๆของพวกเจ้าจะพังพินาศไป 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 순종하면 복 받고 ถ้าเชื่อฟังจะให้พร 불순종하면 저주 받는다. ถ้าไม่เชื่อฟังจะสาปแช่ง 이스라엘이 하나님께 순종하면 복 받고 불순종하면 저주 받는다 말씀하셨습니다. บอกไว้นะคะว่าถ้าอิสราเอลเชื่อฟังก็จะอวยพรและถ้าไม่เชื่อฟังก็จะให้คำสาปแช่งค่ะ 이스라엘이요 하나님께 순종했던 때가 있습니다. แล้วก็มีตัวอย่างของอิสราเอลที่เชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 가사 다윗 룻장 마이카. รู้จักกษัตริย์เดวิดไหมคะ 다윗은요 하나님께 순종하니까 복을 받아서 싸웠다 하면 이기는 거예요. เพราะว่าเดวิดเชื่อฟังพระเจ้านะคะ ไม่ว่าสู้ที่ไหนก็ชนะค่ะ 또 아는 왕 있어요? รู้จักกษัตริย์องค์อื่นที่เชื่อฟังพระเจ้าอีกไหมคะโซโลมอน 솔로몬. 예, 솔로몬이요 하나님께 순종하니까 하나님이 지혜를 더해 주셨습니다. 지식을 더해 주셨어요. และโซโลมอนนะคะ เชื่อฟังพระเจ้าจึงได้พระเจ้าทรงประทานพรก็คือสติปัญญาให้ค่ะ 복을 얼마나 주셨는지 저는 유리로 된 컵에 물 마시는데 ก็พรที่พระเจ้ามอบให้โซโลมอนนะคะ ก็มากค่ะ แต่อาจารย์ดื่มแค่แก้วน้ำแก้วค่ะ 그런데 솔로몬은요 금으로 된 잔에 마셨습니다. แต่ว่าแก้วน้ำที่โซโลมอนดื่มนะคะ ก็คือทำมาจากทองค่ะ 그런데 이들이요 순종했을 때보다 이 저주한 시간, 저주를 받은 시간, 불순종한 시간이 더 많았습니다. แต่มากกว่าเวลาที่เชื่อฟังนะคะ อิสราเอลมีเวลาที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้ามากๆค่ะ 하나님을 섬겨야 되는데 이 우상을 섬기는 겁니다. อิสราเอลนะคะ แทนที่จะบูชาหรือว่าเคารพพระเจ้าแต่ว่าไปบูชารูปเคารพแทนค่ะ 그럼 하나님께서는 우리 같은 하나님의 사람을 보내서 그렇게 하면 안 됩니다. 우상을 섬겨서는 안 됩니다. 하나님께로 돌이키셔야 됩니다. 라고 하나님의 말씀을 전하죠. แต่ว่าก็พระเจ้าก็ส่งผู้ประกาศเหล่านี้มาเพื่อตักเตือนเพื่อให้อิสราเอลกลับใจแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ฟังค่ะ 박수 3번 시작. ปรบมือ3 ครั้งค่ะ 말씀 잘 들으면 5분 안에 끝내드릴게요. ถ้าตั้งใจฟังนะคะ เราจะจบภายใน5 นาทีนี้ค่ะ 조시면은 시파나티. ถ้าว่านะคะ15 นาทีค่ะ 자, 그런데요. 이 하나님께 불순종하니까요. 진짜 이스라엘에 저주가 내리기 시작한 겁니다. เพราะว่าการไม่เชื่อฟังของอิสราเอลนี้นะคะทำให้พระเจ้าสาปแช่งอิสราเอลค่ะ 이 이스라엘에 다른 나라들이 쳐들어와 가지고요. 이 많은 사람들이
죽고 나라를 빼앗기게 됩니다. แล้วทำให้มีคนเข้ามาต่อสู้กับอิสราเอลทำให้เสียคนไปเยอะค่ะ 나라를 빼앗기게 돼요. แล้วก็ถูกยึดประเทศไปค่ะ 바벨론이 이스라엘을 쳐들어와서 이스라엘 사람들을 죽이고 그 땅에서 이스라엘 사람들을 데려갑니다. บาบิโลนนะคะได้เข้ายึดครองอิสราเอลค่ะ 그러면 이스라엘 하나님께 순종해야 될까요? 순종하지 말아야 될까요? ถึงขนาดนี้แล้วอิสราเอลยังจะต้องเชื่อฟังพระเจ้าอยู่ไหมคะใช่ไหมคะ 순종해야 돼요? 순종하지 말아야 돼요? อิสราเอลต้องเชื่อฟังพระเจ้าหรือว่าไม่ต้องเชื่อฟังแล้วคะ 그런데 순종하지 않는 거예요. แต่ว่าอิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 그러니까요. 또 다른 나라에게, 헬라에게, 또 로마에게 계속해서요, 지배를 받습니다. และทำให้นะคะเฮลลาหรือว่า 롬. โรมเข้ามาบุกอิสราเอลค่ะ 그래도 이 이스라엘이 돌이키지 않고 자기 고집대로 내가 하나님 말씀 듣나 봐라. 자기 고집대로, 자기 생각대로 살아가는 겁니다. แล้วก็ถึงขนาดนี้แล้วนะคะอิสราเอลก็ยังดื้อดึงใช้ชีวิตตามใจของตัวเองอยู่ค่ะ 그래서 하나님께서요, 선지자들을 보내니까 말을 안 들으니 그러면 아들을 보내겠다. พระเจ้าก็ทรงตรัสว่ารู้สึกว่าการที่ส่งผู้ประกาศพระวจนะไปเนี่ย ผู้คนไม่ฟังเลยจึงทำให้ส่งลูกบุตรของพระองค์ลงมาค่ะ 그래서 예수님을 이 땅에 보내시는 거예요. พระเจ้าจึงทรงส่งพระเยซูลงมาที่แผ่นดินนี้ค่ะ 이스라엘 사람들이 예수님 말 잘 들었을까요? 안 들었을까요? ทุกคนคะแล้วอิสราเอลเชื่อฟังคำพูดของพระเยซูไหมคะ 말. ไม่ 예수를 십자가에 못 박아라! 못 박아라! 예수를 죽인 피를, 그 피를 우리와 우리 자손에게 돌리라. 이스라엘은 예수님을 십자가에 못 박아 죽입니다. แต่อิสราเอลนะคะทรงนำอิสราเอลนำพระเยซูตึงบนกางเขนและตายค่ะ 그 피를, 예수님을 죽인 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다. 이스라엘이 이런 말까지 합니다. จนถึงตอนนั้นนะคะอิสราเอลก็พูดถึงการหลั่งเลือดของพระเยซูค่ะ ว่าขอให้พระโลหิตของพระองค์ตกอยู่บนเราและลูกหลานของเราค่ะ 예수님을요, 이렇게 십자가에 못 박았습니다. และพระเยซูก็ถูกตึงบนไม้กางเขนค่ะ 그들은 그냥 사람을 죽인 게 아니에요. 예수님의, 하나님의 아들, 예수님을 죽인 겁니다. อิสราเอลไม่ได้ฆ่ามนุษย์แค่มนุษย์นะคะ คืออิสราเอลฆ่าพระเยซูบุตรของพระเจ้าค่ะ 그것을요, 하나님이 다 보고 계셨어요. และพระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ค่ะ 그리고 하나님 말씀대로 성경에 기록된 대로 그들은 열방 중에 흩어지게 되었고, 그리고 그들에게는 계속 칼이 따라다녔으며 이스라엘 땅이 황무해지고 황폐해졌습니다. พระเจ้านะคะจึงให้อิสราเอลกระจัดกระจายไป และมีดาบออกจากฝักไล่ตามอิสราเอลค่ะ และแผ่นดินก็กลายเป็นที่รกร้าง 가는 곳곳마다 죽음이 따라다녔습니다. ก็มีแต่ความตายค่ะ ไล่ตามอิสราเอล 이 세계 2차 대전 때는요, 이 이스라엘이 고통당했던 것이 사진에 고스란히 남아 있습니다. ก็มีรูปภาพที่เหลืออยู่ถึงร่องรอยของความเจ็บปวดที่อิสราเอลได้รับค่ะ 이 벌거벗겨져서 옷이 벗겨져서 죽는다고 했는데 아이들, 어른들, 여자들 할 것 없이요, 다 옷이 벗겨져서 이 죽임을 당했습니다. ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือว่าผู้หญิงนะคะ ก็ถูกถอดเสื้อและถูกฆ่าค่ะ 하나님 말씀대로 됐어요. เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 가지고 있는 것들을 빼앗긴다고 했는데 정말 그들이 가지고 있는 것들을요, 다 빼앗기게 됩니다. ถูกแย่งชิงออกไปหมดค่ะ 성경에 그렇게 기록이 되어 있는데 말씀대로 되었습니다. พระวจนะบันทึกไว้แบบนั้นก็จริง แล้วก็เป็นไปตามแบบนั้นจริงๆค่ะ 그들의 머리는 대머리가 된다고 되어 있는데 진짜요? 그 머리를 다 잘려가지고 성경 말씀대로 대머리가 되었습니다. บันทึกไว้ว่าอิสราเอลจะหัวล้านแล้วเป็นไปตามนั้นจริงไหมคะอิสราเอลโดนกลหัวทิ้งหมดเลยค่ะ 자, 이스라엘 여인들로부터 삭발해낸 머리털을 모아 잠수함 방수제로 사용하였습니다.
รวบรวมเส้นผมที่โกนจากผู้หญิงของชาวยิวใช้เป็นที่กันน้ำของเรือดำน้ำค่ะ 여러분, 이들이 왜 이런 죽임을 당했습니까? แล้วทำไมพวกคนเหล่านี้ถึงพบเจอกับความตายแบบนี้คะ 하나님께 불순종했기 때문입니다. เพราะว่าไม่เชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 그 2차 세계대전 때 이스라엘이요, 환란당했던 것이 영상으로 남아 있습니다. เราก็มีวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์เหล่านั้นไว้อยู่ค่ะ 잠깐 보겠습니다. เราจะดูกันสักครู่นะคะ มกราคม 1939 ฮิตเลอร์ได้ผนวกดินแดนเชโกสโลวาเกียที่พูดภาษาเยอรมันแล้ววางแผนทำสงคราม ในขณะเดียวกันนั้นกล่าวโทษอย่างเป็นทางการว่าสงครามทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะชาวยิว ผลลัพธ์ไม่ใช่การเอาชนะเพื่อลัทธิคอมมิวนิสต์และลัทธิยิวแต่เป็นการทำลายล้างชาวยิวในยุโรป พูดได้ว่านี่ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สองแต่เป็นสงครามเผ่าพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ ขณะที่สงครามยังคงดำเนินต่อไป พวกนาซีได้กดขี่ชาวยิวในอีกหลายประเทศ ไม่ว่าชาวยิวจะออกไปไหนต้องติดดาวของเดวิดไว้ คนที่อยู่ในโปแลนด์พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในสลัมเท่านั้น จากนั้นกระบวนการสังหารมนุษย์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น พอไปถึงที่นั่นผู้คนก็กรีดร้อง ทุกคนไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร จึงใช้เล็บขูดผนังและร้องไห้ ปัดจนหายใจไม่ออกเพราะก๊าซที่ได้รับเข้าไป แม้กระทั่งทุกวันนี้เพียงแค่หลับตาลงภาพนั้นจะผุดขึ้นมาภาพสุดท้ายของแม่ที่ยืนอุ้มลูกอยู่ในอ้อมแขน 이스라엘이 하나님의 말씀대로 멸망받았습니다. อิสราเอลนะคะพังพินาศไปตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님 말씀대로 되었어요. เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그들도요, 이 행복했던 때가 있었던 사람들입니다. ผู้คนเหล่านั้นนะคะก็เคยมีช่วงเวลาที่มีความสุขค่ะ 그런데 그들에게 왜 이런 재난이, 왜 이렇게 큰 어려움이 당한 걸까요? แต่ทำไมผู้คนเหล่านั้นถึงเจอกับภัยพิบัติแล้วความยากลำบากเหล่านี้คะ 그것은요, 바로 그들이 이 하나님께 불순종했기 때문입니다. เป็นเพราะอิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 자, 이번 시간 마지막 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะมาอ่านพระวจนะสุดท้ายนี้ด้วยกันนะคะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันค่ะ เพราะว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เมื่อไม้ยังสดอยู่ เมื่อไหร่จะเกิด 여기 보니까 푸른 나무와 마른 나무가 나옵니다. มีไม้ยังสดแล้วก็ไม้แห้งอยู่ค่ะ 푸른 나무에도 이같이 하거든 마른 나무에는 어떻게 되리요? 말씀하셨습니다. บอกไว้ว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เมื่อไม้ยังสดอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไม้แห้งแล้ว 여러분 푸른 나무가 무엇입니까? ทุกคนคะไม้สดหมายถึงอะไรคะ 푸른 나무는요 바로 이스라엘 사람들입니다. ไม้สดนี้นะคะคืออิสราเอลค่ะ 푸른 나무 이스라엘도 하나님께 불순종했을 때 이런 큰 고난을 받았는데 마른 나무는 바로 이스라엘을 제외한 민족, 바로 우리를 얘기하는 거예요. 우리 이방인을 얘기하는 겁니다. ไม้สดนะคะก็คืออิสราเอลไม่เชื่อฟังและโดนกระทำถึงขนาดนั้น แต่แล้วเราที่เป็นไม้แห้งเราเป็นคนต่างชาติ ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราจะโดนขนาดไหนคะ 우리 이방인들은 어떻게 되겠느냐? 이 유대인들이 받은 형벌보다요 훨씬 더 큰 형벌, 훨씬 더 두려운 형벌, 지옥 가는 그런 형벌을 받게 될 겁니다.
เราคนต่างชาตินะคะ ถ้าไม่เชื่อฟังนะคะ ก็จะโดนการลงโทษแบบที่หนักหนามากค่ะ 여러분, 우리는 오늘요, 역사를 배웠습니다. เราก็ได้เรียนประวัติศาสตร์กันใช่ไหมคะ 여러분, 역사는 왜 배웁니까? ทำไมเราถึงเรียนประวัติศาสตร์คะ 역사를 통해서 교훈을 받아야 되는 거예요. เพราะว่าประวัติศาสตร์นะคะ เราได้รับบทเรียนจากประวัติศาสตร์ค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 같은 잘못을 반복하지 말자. อย่าทำผิดซ้ำซาก 같은 잘못을 반복하지 말자. อย่าทำผิดซ้ำซาก 우리는요, 이스라엘이 저질렀던 것과 같은 잘못을 행해서는 안 되는 겁니다. เราจะทำผิดเหมือนอิสราเอลไม่ได้นะคะ 우리는 하나님의 말씀이 사실이라면요, 그 하나님의 말씀을 받아들이고 참으로 하나님의 말씀을 따르는 자들이 되어야겠습니다. เราก็จะเป็นคนที่ทำตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님을 배척하지 말고 하나님을요, 예수님을 믿고 받아들여야 되는 거예요. ก็เป็นคนที่ไม่ปฏิเสธพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 기도하겠습니다. อธิษฐานนะคะ 우리를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 이번 세미나를 통해서 하나님을 살아계신 하나님을 알고 하나님을 더욱 가까이 할 수 있도록 도와주신 것 감사드립니다. ขอบคุณพระองค์ที่ทรงช่วยให้เราได้รู้ว่าพระองค์อยู่กับเรา 여기 계신 모든 분들 하나님을 올바로 믿음으로 모두 다 천국 갈 수 있는 믿음 가질 수 있도록 도와주시옵소서. ขอทรงช่วยให้เขาได้มีพระองค์ในใจและได้ไปสวรรค์อย่างแท้จริง 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน 감사합니다. ขอบคุณค่ะ